สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยที่5สถิติการวิจัยขั้นพื้นฐานเมื่อเรียนหน่วยนี้แล้วท่านจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับหลักของสถิติและระเบียบวิธีทางสถิติในการวิจัยสามารถเลือกใช้และประยุกต์สถิติในการวิจัยได้ค่ะก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของสถิติและคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถิติรวมทั้งระเบียบวิธีการทางสถิติก่อนนะคะสถิติมีความหมาย2 อย่างคืออย่างแรกสถิติหมายถึงความจริงที่เป็นตัวเลขหรือการอธิบายเชิงตัวเลขเช่นจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดจำนวนนักศึกษามหาวิทยาลัยจำแนกตามภูมิภาครายได้เฉลี่ยต่อคนของคนไทยเป็นต้นสถิติอีกความหมายหนึ่งหมายถึงศาสตร์หรือวิชาแขนงหนึ่งที่เรียกว่าวิชาสถิติหรือสถิติศาสตร์ในความหมายนี้สถิติหมายถึงศาสตร์หรือวิชาที่ว่าด้วยการรวบรวมวิเคราะห์นำเสนอและอธิบายความหมายของข้อมูลดังนั้นสถิติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการวิจัยก่อนเรียนสถิติเรามารู้จักศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถิติคำว่าประชากรหมายถึงกลุ่มของหน่วยตัวอย่างทั้งหมดในขอบข่ายที่เราสนใจศึกษาประชากรในทางสถิติไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตเสมอไปอาจเป็นสิ่งของจำนวนของงานวิจัยที่ต้องการศึกษาก็ได้ค่าที่คำนวณได้จากประชากรเรียกว่าค่าพารามิเตอร์อีกคำหนึ่งคือตัวอย่างหรือ sample ตัวอย่างเป็นส่วนหนึ่งของประชากรซึ่งถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากรทั้งหมดค่าที่คำนวณได้จากกลุ่มตัวอย่างเรียกว่าค่าสถิติค่าสถิติที่ได้จะถูกอ้างอิงไปยังประชากรขอยกตัวอย่างความเกี่ยวข้องของประชากรและตัวอย่างรวมทั้งสัญลักษณ์ทางสถิติงานวิจัยการศึกษาความพึงพอใจของผู้ปกครองในโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งมีทั้งหมด 5,000 คนถ้าเราเลือกผู้ปกครองมาจำนวน200 คนแล้วสอบถามความพึงพอใจมาดูสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถิติกันนะคะงานวิจัยนี้ประชากรคือผู้ปกครองทั้งหมดในโรงเรียนสัญลักษณ์คือตัว N ใหญ่ดังนั้นขนาดของประชากรคือ 5,000 คนส่วนตัวอย่างในที่นี้คือผู้ปกครองที่ถูกเลือกมาสัญลักษณ์คือตัว N เล็กและมีขนาดตัวอย่างเท่ากับ200 คนสิ่งที่สนใจศึกษาหรือตัวแปรคือความพึงพอใจและเรียกหน่วยที่ให้ข้อเท็จจริงว่าหน่วยตัวอย่างหรือ sampling unit ในที่นี้คือผู้ปกครองแต่ละคนที่ถูกเลือกมาผลการศึกษาความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่าง200 คนแต่ผลที่ได้จะเป็นผลที่ถูกอ้างอิงกลับไปยังประชากรดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะหากสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองจากกลุ่มตัวอย่างแต่ละคนจำนวน200 คนสมมุติว่าได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.75 เรียกค่าเฉลี่ยนี้เรียกว่าค่าสถิติแต่หากสอบถามความพึงพอใจผู้ปกครองจากประชากรแต่ละคนจำนวน 5,000 คนสมมุติว่าได้ค่าเฉลี่ย 3.72 เรียกค่าเฉลี่ยนี้ว่าค่าพารามิเตอร์ซึ่งค่าสถิติที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างจะต้องทดสอบด้วยวิธีการทางสถิติว่ามีความใกล้เคียงกับค่าที่ศึกษากับประชากรในระดับที่ยอมรับได้หรือไม่ด้วยการใช้สถิติเชิงอนุมานในการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ทางสถิติสิ่งแรกที่นักวิจัยจะต้องกำหนดคือประชากรที่ต้องการศึกษาจากนั้นนักวิจัยต้องพิจารณาต่อไปว่าสามารถรวบรวมข้อมูลจากประชากรทั้งหมดหรือไม่การที่ประชากรที่นักวิจัยสนใจมีขนาดใหญ่หรือมีจำนวนมากจึงไม่สามารถศึกษาทุกหน่วยของประชากรได้และเป็นเหตุให้ต้องเลือกกลุ่มตัวแทนของประชากรมาใช้ในการศึกษาเพียงบางส่วนของประชากรเท่านั้นซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่ากลุ่มตัวอย่างค่าต่างๆที่คำนวณได้จึงมีชื่อและสัญลักษณ์เรียกตามกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรที่ใช้ในการศึกษาเช่น
ค่าเฉลี่ยหากเก็บจากประชากรจะใช้สัญลักษณ์มิวหากเก็บจากตัวอย่างจะใช้สัญลักษณ์ x bar ส่วนเบ่งเบนมาตรฐานหากเก็บจากประชากรจะใช้สัญลักษณ์ซิกมาหากเก็บจากตัวอย่างจะใช้สัญลักษณ์ S หรือ SD